สวัสดีครับนี่คือรายการออคัสสตอรี่เรื่องเล่าเขย่าวขวัญเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ออคัสสตอรี่นำเสนอเป็น EP ที่70ชะตาขาดดวงชะตาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะฝืนได้เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ผมบอกเลยว่ามันหนักสำหรับผมมากๆเลยคือวันนั้นอะผมจะต้องเดินทางไปทำงานที่จังหวัดจันทบุรีและผมก็ต้องออกแต่เช้ามากๆเลยก่อนที่ผมจะออกไปเพียงไม่กี่วิคือผมกำลังจะเข้าเกียร์ออกรถแล้วว่าศิษย์พี่ลองโทรมาหาผมพอผมรับสายพี่เขาใช้คำที่แบบที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าให้มาหาพี่เขาด่วนเลยที่สำนักคือแกมาด้วยน้ำเสียงที่ดุมากคือผมไม่เคยเห็นแล้วว่าไม่เคยได้ยินศิษย์พี่ลองดุหรือว่าอารมณ์เสียอย่างนี้มาก่อนผมก็เลยรีบไปพอไปถึงเห็นพี่ลองนั่งอยู่ในห้องทำงานของพี่เขานะครับโดยสีหน้าที่แบบเครียดมากจากนั้นผมก็ได้ยินเรื่องที่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเกิดขึ้นกับตัวผมเองได้ตอนนั้นพี่ลองกำลังตรวจสอบดวงดาวนะครับตามหลักของโหราศาสตร์แล้วพบว่าดาวมฤตยูเคลื่อนเข้ามาตกในวินาศในดาวประจำตัวของผมพี่เขาก็เลยเป็นห่วงว่าเพราะนั่นมันคือสัญญาณที่เตือนอย่างรุนแรงและก็ชัดเจนเลยว่าอาจจะชะตาขาดได้ช่วงนี้ห้ามเดินทางไปไหน7วันจนกว่าดาวจะเคลื่อนผ่านแต่ผมบอกว่าวันนี้ผมต้องไปทำงานจริงๆพอจะมีทางอื่นๆอีกไหมที่จะสามารถให้ผมเดินทางไปทำงานได้ศิษย์พี่ลองก็เลยบอกว่าถ้าจะไปตอนที่ออกจากสำนักนี้ไปแล้วห้ามจอดที่ไหนตรงไปบ้านอาจารย์ก่อนเลยผมก็เลยถามว่าถ้าเกิดรถมันติดไฟแดงแล้วครับพี่ลองหันความส่งสายตาพี่ข้าไปอย่างผมและตอบด้วยน้ำเสียงอันเรียบง่ายว่าถ้าอยากกินข้าวผ่านทูบก็เชิญทำตามสบายนะคะผมก็เลยต้องรีบลาพี่เขาแล้วออกมาจากสำนักอย่างไวมุ่งตรงไปที่บ้านอาจารย์เลยโชคดีนะครับมันเป็นช่วงเช้ารถไม่ติดพอผมถึงบ้านอาจารย์ดูสีหน้าแบบเครียดมากเลยแต่แม่กับมีสายตาที่แบบว่าเป็นห่วงเหมือนกับว่าผมเป็นลูกชายคนสุดท้องของทั้งสองท่านเลยแม่รีบเดินเข้ามากอดผมแล้วก็จับที่แขนผมลากเข้าไปนั่งในบ้านบอกให้ผมนั่งตรงนี้ก่อนที่แม่จะไปยกกับข้าวที่ผมชอบกินมาแบบเต็มโต๊ะเลยผมได้แต่คิดในใจว่านี่กะว่าเป็นอาหารมื้อสุดท้ายเลยครับแม่อาจารย์ก็เปลี่ยนอารมณ์เป็นอารมณ์ดีขึ้นมาเลยครับพอเรานั่งกินข้าวกันเสร็จอาจารย์ก็ให้ผมยกเอากาชงน้ำชาออกมาชงเพราะว่าพี่ลองซื้อใบชาอู่หลงของชอบอาจารย์มาให้ห่อใหญ่เลยแล้วก็บอกว่ารอเลิกก่อนนะอีกสัก20นาทีค่อยออกไปผมดันเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนผมไม่รู้ตัวจริงๆนะครับคงเป็นเพราะเมื่อคืนนี้แน่ๆเลยคือผมกลับจากงานก่อนหน้านี้ถึงบ้านประมาณตีสามแก่ๆแล้วแต่ตอนเช้าก็ต้องออกจากตีห้าผมรีบลุกขึ้นอย่างไวเลยแล้วก็ไปกราบลาอาจารย์กับแม่อาจารย์จ้องหน้าผมแบบเหมือนมีซัมติงอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็เอามือมาจับที่กระหม่อมแล้วท่องพระเวทอะไรบางอย่างก่อนที่ผมจะรีบไปแต่ว่าก่อนที่ผมจะไปเนี่ยผมต้องแวะไปรับน้องก้อยที่บ้านก่อนคือบ้านก้อยผมเคยไปเป็น10ครั้งแล้วนะครับแต่ว่าตอนที่ไปถึงหน้าบ้านก้อยทุกอย่างมันก็ดูเป็นปกติเหมือนเดิมแต่สิ่งที่แปลกไปก็คือบ้านนั้นเงียบมากเหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่แล้วผมก็เห็นอะไรบางอย่างยืนอยู่หน้าบ้านตรงประตูรั้วหน้าบ้านเลยครับและนั่นก็เป็นเด็กผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนถักเปียหน้าม้าดวงตาสีขาวล้วนไม่มีตาดำสีผิวม่วงช้ำๆและเป็นเมือกเหนียวๆอยู่ทั่วทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าคุณว่าอันนี้มันคุ้นๆไหมคือผมรีบควานหาโทรศัพท์แล้วก็โทรหาก้อยอย่างไวแต่ว่ามีเสียงตอบรับกลับมาว่าไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้และผมก็หันกลับไปมองที่ด้านหน้าประตูรั้วเห็นเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนคนนั้นนะครับผมมายืนอยู่ตรงหน้ารถผมมือก็เลยควานหาแบบเหรียญปู่อ้าวผมลืมเอาเหรียญปู่มาคงต้องอยู่ที่หิ้งหลังตู้ตอนที่ผมอาบน้ำแน่ๆเลยเพราะว่าผมรีบมากเมื่อเช้าเนี่ยผมรีบถอยรถออกอย่างเร็วเลยก่อนที่เด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนคนนั้นจะไปหน้ารถผมและผมก็ขับรถออกมาจากซอยหมู่บ้านของก้อยและผมก็มาคิดว่าผมมาถูกซอยหรือเปล่าแต่ผมมาให้นี่เป็นร้อยครั้งแล้วนะแล้วก็มาคิดเรื่องก้อยว่าเธอคงเห็นผมมาช้าคงจะให้รถตู้มารับไปแล้วมั้งผมก็เลยตัดสินใจมุ่งหน้าไปจันทบุรีเลยตอนออกมาจากซอยนะครับผมก่อนจะถึงถนนใหญ่สักประมาณสัก 200-300 เมตรนี่แหละมีผู้หญิงแก่ผมสีดอกเหลาตัดสั้นเท่าติ่งหูเลยใส่เสื้อคอกระเช้าสีน้ำตาลนุ่งจงกระเบนสีน้ำตาล
ไม่ใส่รองเท้าผิวหนังแบบเหี่ยวย่นและก็หยาบกร้านเดินอยู่ทางด้านขวาของถนนนั้นตอนขับรถผ่านไปคือตอนนั้นผมขับช้าๆนะครับเพราะว่ายังอยู่ในซอยหมู่บ้านผมก็หันไปมองด้วยความคิดที่ว่ายุคนี้ยังมียายแก่ใส่โจงกระเบนอีกเหรอแต่แล้วอยู่ๆยายก็เอามือนะครับผมจิกหัวตัวเองแล้วก็ดึงออกมาคือหัวของยายไปอยู่ในมือของยายแล้วและแกก็เคลื่อนหัวของตัวเองที่อยู่ในมือใส่รถผมเลยผมตกใจสวมวิญญาณของดอมเลยครับผมพุ่งรถออกไปอย่างกับเป็นฟาสต์10เลยดิฟออกจากซอยแบบอย่างไวเลยคือมือสั่นใจสั่นไปหมดนะอะดรีนาลีนมันพุ่งพล่านนะครับผมจากนั้นก็ต้องเบรกอย่างแรงเพราะว่ามันติดไฟแดงซึ่งทำให้ผมได้สติและผมก็เห็นว่ามีเด็กขายพวงมาลัยมายืนอยู่ด้านข้างตรงคนขับเลยเป็นเด็กผู้หญิงอายุน่าจะประมาณสัก 8-9 ขวบนี่แหละใส่เสื้อยืดคอกลมสีส้มกางเกงสีน้ำเงินในมือถือท่อ PVC ที่ห้อยพวงมาลัยอยู่เต็มเลยสิ่งที่เห็นได้ชัดคือตอนที่ผมหันไปนั่นนะครับผมใบหน้าส่วนหัวด้านขวานะครับมันเหมือนถูกรถทับกะโหลกเปิดแบบเห็นสมองหนังศีรษะที่มันเปิดออกมามันฉีกออกมาแล้วก็พับมาด้านหน้าห้อยลงมาเปิดให้เห็นเนื้อสดๆที่เบ้าตาเห็นดวงตาข้างขวาแตกละเอียดแล้วก็ห้อยลงมาบริเวณกรามขวาแตกละเอียดคือว่ามันได้สติยิ่งกว่าได้สติอีกผมจะออกรถไปก็ออกไปไม่ได้เพราะมันติดไฟแดงอยู่ผมก็เลยหลับตาท่องพระเวทอัญเชิญเทพผมท่องได้เพียงแค่ไม่กี่คำเองคันหลังก็บีบแต่ไล่เพราะว่ามันเป็นไฟเขียวแล้วผมตกใจลืมตาเข้ามาผมก็ไม่เห็นเด็กขายพวงมาลัยคนนั้นแล้วครับผมก็เลยรีบเข้าเกียร์แล้วก็พุ่งออกไปตอนนั้นผมก็เหลือบไปมองที่กระจกหลังมันไม่มีรถวิ่งตามผมมาสักคันนึงผมวิ่งไปได้เท่าไหร่ผมก็ต้องเลี้ยวซ้ายพอพ้นโค้งมาเท่านั้นเองนะครับผมคือมายืนอยู่ตรงกลางถนนเลยเป็นเด็กชายผิวดำใช่แต่ดูแล้วว่ายังเด็กอยู่นะมีรอยสักยันต์เต็มตัวไปหมดเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่เสื้อนุ่งโจงแบบยกสูงมีผ้าโพกหัวหน้าตาดุมากดวงตาเป็นสีขาวแล้วก็ไม่มีตาดำในมือขวาก็ถือดาบจากนั้นก็ชี้ปลายดาบพุ่งตรงมาหาผมก็ต้องท่องพระเวทใหม่จนจบจากนั้นผมก็เหยียบคันเร่งกะพุ่งชนเลยคือรถผมพุ่งเข้าไปอีกไม่กี่มิลเองเพียงเท่านั้นร่างของเด็กชายที่ถือดาบก็กลายเป็นควันแล้วก็หายไปในพริบตาพอผมทะลุออกมาจากควันนะครับผมก็เห็นชายหญิงในชุดนักศึกษาผิวขาวผมยาวแล้วก็ใส่แว่นตาโดยที่ลำตัวตรงหน้าท้องนะครับผมมีเลือดทะลักออกมาเธอเดินจูมืออยู่กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งหน้าตามันคุ้นๆนะและอีกใน3 วิตอนที่ขับผ่านไปแล้วนะครับผมก็นึกขึ้นได้นั่นมันไอ้วิทย์นี่นะที่เดินอยู่ริมฟุตบาทตรงนั้นพอผมขับรถเลยมาผมก็คิดว่าต้องแวะเข้าปั๊มสักพักก่อนดีกว่าคือนี่ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะเนี่ยพอผมเลี้ยวเข้าปั๊มแล้วก็จอดแต่ตอนผมลงผมโทรหาอาจารย์ก่อนเลยซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้รับสายคือผมรอจนสายตัดไปแล้วว่า3 รอบ 4 รอบแล้วจากนั้นผมก็เดินไปเข้าห้องน้ำเอาน้ำลูบหน้าลูบตาเพื่อเรียกสติกันหน่อยดีกว่าตอนที่ผมกำลังจะเดินออกจากห้องน้ำผมได้ยินเสียงแปลกๆจากในห้องน้ำหญิงอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะครับตอนนั้นผมหันไปมองที่หน้าประตูห้องน้ำชายและผมก็กำลังจะก้าวเดินออกไปนั่นแหละครับผมเห็นเป็นเด็กผู้หญิงตัวดำมากใส่ชุดกระโปรงแดงยืนอยู่หน้าทางออกห้องน้ำชายโดยที่ยืนใช้นิ้วชี้มาที่ผมก็เลยงงพอผมก้าวเดินออกไปจะตรงไปหาเธอนั่นแหละเด็กผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งหนีและก็ดูเหมือนว่าเธอจะวิ่งเข้าไปในห้องน้ำหญิงนะครับที่มันอยู่ด้านข้างนะครับเพราะว่าผมได้ยินเสียงของฝีเท้าเด็กผู้หญิงคนนั้นวิ่งออกไปพอผมเดินออกมามันมีอะไรบางอย่างที่เรียกความสนใจของผมหันไปมองซึ่งผมก็ไม่น่าหันไปเลยนะยิ่งช่วงนี้ด้วยดวงไม่ดีอยู่แล้วด้วยแล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือมีผู้หญิงผูกคอตายในห้องน้ำสภาพขึ้นอืดมาแล้วหลายวันมีทั้งน้ำเหลืองแล้วก็ทั้งน้ำหนองที่ใบหน้าดวงตาก็ทะลักลิ้นจุกปากสภาพแบบเปลือยท่อนล่างห้อยอยู่ตรงกลางห้องน้ำนั้นเลยผมก็เลยรีบวิ่งไปที่รถเลยครับเปิดประตูเข้าไปพอเปิดประตูปุ๊บก็ได้พบกับผู้ชายที่สภาพขึ้นอืดมีรอยแผลแบบว่ารัดตามคอแขนข้อมือขึ้นอืดแบบเป็นเมือกเยิ้มแล้วแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามาแค่ครึ่งตัวโดนหั่นครึ่งแล้วนำมาวางแบบนั้นเลยครับวางที่บนเบาะหน้าด้านซ้ายด้วยสภาพลำไส้และเครื่องในต่างๆมันทะลักออกมากองอยู่ข้างนอกเต็มเบาะไปหมดเลยผมแบบทั้งตกใจทั้งสะดุ้งแบบเหวี่ยงประตูปิดอย่างแรงเลยแล้วก็เลยวิ่งไปที่ร้านสะดวก
วกซื้อที่อยู่ด้านหน้าปั๊มพอเข้าไปในร้านนะครับผมก็ไม่เห็นว่ามีใครสักคนเลยผมก็เลยมองไปรอบๆแล้วผมก็ได้เจอกับเธอใส่เสื้อโปโลสีขาวมีโลโก้ของบริษัทสีแดงแต่มันเห็นไม่ชัดนะครับผมยาวปิดหน้าปิดตาผิวหนังเป็นสีม่วงคล้ำๆร่างของเธอเปียกน้ำไปทางล่างและที่สำคัญก็คือว่าท่อนล่างเธอไม่ได้ใส่อะไรเลยคือเธอยืนเปลือยท่อนล่างอยู่ตรงนั้นเลยทีนี้แหละผมว่าผมควรจะกลัวได้แล้วนะครับผมและก็ควรจะวิ่งได้แล้วเหมือนกันนะคือตอนที่วิ่งกลับมาที่รถนะครับผมความคิดแรกคือวันนี้มันเป็นวันตืดอะไรกันเนี่ยผมลังเลอยู่ว่าผมจะไปชันทบุรีต่อหรือว่าจะกลับไปหาอาจารย์ดีเพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วผมว่าผมไม่รอดแน่ๆและพอผมขึ้นไปบนรถนะครับผมลืมไปสนิทเลยว่าเมื่อกี้เนี่ยยังมีผีอยู่ในรถกับผมเลยผมไม่สนใจแล้วครับผมรีบขับออกไปเลยพอออกจากปั๊มน้ำมันนั้นนะครับมองกระจกหลังเพื่อที่จะเลี้ยวขวาแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่าปั๊มที่ผมเลี้ยวเข้าไปเมื่อตะกี้เนี่ยมันคือที่ดินโล่งๆอันรกร้างว่างเปล่าผมหันกลับไปดูอีกครั้งตอนที่รถติดไฟแดงแล้วผมก็หันไปเห็นรถคันหนึ่งคือผมอยู่เลนที่จะเลี้ยวขวานะครับเขาอยู่เลนกลางซึ่งไม่มีรถจอดติดไฟแดงอยู่ก่อนหน้าเขาอยู่แล้วตามปกติซึ่งรถคันนั้นจะต้องหยุดเพราะว่ามันเป็นจังหวะไฟแดงผมเห็นเลยนะครับว่าเหมือนกับว่าเขาเหยียบเบรกนะยางหน้าก็เกิดระเบิดขึ้นทั้งสองข้างพร้อมๆกันเลยรถก็เลยเสียหลักแล้วก็ถลายออกไปไกลเหมือนกันนะครับไปหยุดอยู่ตรงกลางแยกพอดีในจังหวะที่มีรถมันได้ไฟเขียวมาพุ่งชนเข้ามาก่อนซึ่งเป็นรถกระบะนะครับพุ่งชนเข้ากลางลำอย่างแรงจนรถคันนั้นนะครับถึงกับว่าพลิกคว่ำแล้วก็กระเด็นออกไปโดยที่รถบรรทุกน้ำมันที่วิ่งตามรถกระบะมาเขาก็เบรกสุดตัวอยู่แล้วเขาก็เลยหักหลบไปทางด้านซ้ายมือแต่รถมันเสียหลักเพราะว่าน้ำหนักรถที่มันเยอะมากนะครับมันก็เลยทำให้เข้าไปชนรถคันนั้นอีกครั้งหนึ่งด้วยน้ำหนักรถมันก็เลยทำให้รถที่โดนชนถูกลากไปฟาดกับเสาไฟฟ้าที่เกาะกลางและมันเกิดประกายไฟตอนที่ฟาดกับเกาะกลางนั่นแหละครับไฟลุกขึ้นท่วมคันผมตกใจกลัวจนแบบมันช็อกจนไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วแต่สิ่งที่มันช็อกในช็อกก็คือว่าเมื่อผมเห็นร่างชายที่ไฟลุกท่วมทั้งตัวค่อยๆคลานออกมาจากรถแล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนทำไมไม่รู้แต่ที่รู้คือเดินตรงมาหาผมอันนี้ผมไม่รอช้าแล้วครับมองด้านซ้ายแล้วก็มองขวาถ้ามันไม่มีรถผมหักพวงมาลัยขวาเลยครับแล้วออกรถไปเลยแล้วก็ตัดสินใจได้ว่าผมไม่ไปแล้วไปหาอาจารย์ที่บ้านดีกว่าและในตอนนั้นผมก็สังเกตว่าไม่ว่าผมจะเลี้ยวตรงไหนหรือว่าจุดอะไรก็ตามมันจะกลับมาที่เดิมถึงแม้ว่าสภาพทุกอย่างมันจะเป็นแบบเหมือนเราอยู่ในเมืองแต่ว่ามันดูเหมือนกับไม่มีคนเลยนะถ้าที่ผมสังเกตดูและที่แปลกก็คือตอนนั้นมันกลายเป็นตอนเย็นไปแล้วผมก็เลยต้องจอดรถบริเวณที่เป็นตึกแถวแล้วเหมือนกับว่าน่าจะมีคนอยู่นะเพราะว่ามันมีร้านขายแบบร้านขายผัดไทยนะครับผมตั้งร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามผมก็เลยว่าผมจะแวะหาอะไรกินก่อนดีกว่าตั้งแต่เช้าผมกินข้าวไปกับอาจารย์แค่มื้อเดียวเองแต่ว่าผมก็ยังไม่เลิกที่จะพยายามโทรหาอาจารย์อีกนะครับแต่ว่าโทรมันไม่ได้มันไม่มีสัญญาณมาเฉยๆซะอย่างนั้นแหละพอเดินไปถึงร้านผัดไทยมันตั้งอยู่ตรงหน้าร้านถ่ายรูปนะครับผมมันก็ดูคุ้นๆตาผมอีกแล้วและผมก็เห็นอาม่าซึ่งก็ดูปกติดีนะไม่ได้เละไม่ได้เยิ้มอะไรเลยดูเป็นคนแก่ใจดีพอแกเห็นผมกำลังมองแกเท่านั้นแหละครับอาม่าที่นั่งอยู่ก็ลุกขึ้นหันหลังแล้วอาม่าก็เดินหายเข้าไปในตู้กระจกที่หน้าร้านถ่ายรูปนั่นเลยคืออันนี้ผมว่าไม่น่าใช่แล้วนะผมหยุดเดินในวิธีนั้นเลยจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องแบบว่าเจ็บปวดอะไรบางอย่างแล้วผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีอะไรมันหล่นลงพื้นแล้วผมก็เลยหันไปมองที่ด้านซ้ายที่ตรงนั้นเลยที่มันเป็นตึกแถวที่สภาพดูธรรมดาดูเหมือนกับเป็นออฟฟิศทั่วๆไปนะครับแต่ที่ว่าตรงหน้าออฟฟิศนั้นเด็กทารกตัวเล็กๆที่เรียกว่าตัวแดงๆนะครับผมที่กองอยู่กับพื้นมีถุงน้ำคร่ำที่แตกออกมาจากการมันหล่นออกมาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าออฟฟิศนั้นเลยพอเด็กล่วงเสร็จปุ๊บร่างเธอก็เปลี่ยนไปสภาพของเธอกลายเป็นซากศพผิวสีดำสนิทและก็หนังมันแห้งจนติดกระดูกวันนี้ต่อมช็อกกับต่อมตกใจผมคงอักเสบไปแล้วล่ะเพราะวันนี้มันใช้งานหนักมากเลยผ
ผมได้แต่หันหลังและก็วิ่งอย่างเดียวคือผมวิ่งมาไกลเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ที่เรารู้คือว่าผมเหนื่อยและผมก็มาพบกับชายหญิงนักศึกษา2 คนที่มาในสภาพปกติเลยเดินจูงมือกันมาตามทางเดินทั้งคู่แบบดูมีความสุขและก็ดูไม่น่ากลัวผมก็เลยวิ่งเข้าไปใกล้ๆกะจะไปขอความช่วยเหลือนั่นแหละพอเข้าไปใกล้ๆหญิงที่เป็นนักศึกษาเธออยู่ในสภาพผิวสีเทาเข้มดูเหมือนกับว่ามันเปื่อยๆซึ่งเหมือนกับนักศึกษาชายเลยที่ต่างกันคือสภาพใบหน้าของนักศึกษาชายคนนั้นมีสภาพแบบกะโหลกยุบทางด้านขวาไปแถบหนึ่งเลยแล้วก็มีเลือดอาบที่หน้าก็เท่านั้นเองไม่รู้ล่ะผมไม่ไปแล้วผมวิ่งข้ามถนนไปเลยพอข้ามไปได้ผมก็กะว่าจะวิ่งไปที่รถนะครับผมแต่รถมันหายไปไหนไม่รู้นี่ผมโดนขโมยรถอีกแล้วเนี่ยผมตกใจแบบใจสั่นมากกว่าตอนที่ผมเจอผีซะอีกผมก็เลยไม่ได้ไปทำอะไรแล้วเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วแต่ว่าตอนที่ผมหันกวาดตามองหารถนะครับผมอันนี้ผมเห็นชัดเลยคือผมเห็นเป็นหญิงนะครับผมสภาพขึ้นอืดที่กำลังคลานอยู่คือกำลังคลานจากทางด้านฝั่งซ้ายจะไปขวานะครับคือแบบว่าเธอกำลังคลานแบบกระเสือกกระสนได้ไปทีละเล็กทีละน้อยเท่านั้นเองและในขณะที่ผมกำลังช็อกอยู่กับภาพที่เห็นยังไม่เสร็จเลยผมก็เห็นว่าคือที่หน้าปากซอยอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าก็คือว่าจะมีร้านค้าขายของข้างทางหรือว่าร้านขายของทั่วไปที่ชอบเอาข้าวปลาอาหารน้ำแดงมาวางตั้งไว้ตามเสาไฟข้างๆฟุตบาทเพื่อให้พวกวิญญาณสัมภเวสีผีเล่ร่อนเขาได้กินกันคือทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาคิดว่ามันจะช่วยในเรื่องของการเปิดที่เปิดทางค้าขายอะไรนั่นแหละครับผมและที่นั่นนะครับผมมันก็คือจุดหมายของชายแก่คนหนึ่งภาพที่เห็นก็คือชายแก่คนนั้นพุ่งเข้ากินของเหล่านั้นอย่างกับอดอยากมาเป็นปีเป็นชาติเลยคือเดินไปตรงไหนกินตรงนั้นเลยแต่ภาพที่มันสุดๆสำหรับผมคือหมากำลังกินอยู่ชายแก่คนนั้นเดินไปหมาไล่หมาเอาไปเพื่อจะแย่งของหมากินผมบอกเลยว่าผมมันจะผะอืดผะอมผมจะอ้วกจะให้ได้เลยจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงโซ่ที่ลากมาทางผมเลยคือผมหันหน้าไปมองก็เจอแบบเต็มตาอีกเลยผู้ชายผอมสูงมีบาดแผลอยู่เต็มตัวเลยบาดแผลมันลึกและสภาพแผลเป็นแผลที่เน่าจนเห็นซี่โครงแล้วมีโซ่ตรวนที่ผูกทั้งข้อมือแล้วก็ข้อเท้าและเด็กก็อายุประมาณ5-10 ขวบอยู่กับเขา5 คนสภาพมอมแมมมากแล้วก็ดูผอมโซที่กำลังเดินเข้ามาแล้วก็จ้องมองมาที่ผมด้วยความโกรธแค้นอะไรก็ไม่รู้ตอนแรกผมคิดว่าผมจะวิ่งเข้าไปในบ้านคนดีกว่าแต่คิดดูอีกทีนะครับมันก็ไม่น่าเสี่ยงผมก็เลยตัดสินใจสุดท้ายแล้วคือวิ่งตรงไปอีกทางนึงเลยวิ่งตรงไปอีกทางเลยแล้วก็วิ่งต่อวิ่งไปเดชะบุญที่ผมเคยสั่งสมมาผมกำลังข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งผมมองไปเจอวัดเข้าผมพุ่งตรงเข้าไปแบบไม่ต้องคิดอะไรกันแล้วครับแต่พอวิ่งเข้าไปคือเลยเข้าไปในวัดแทนที่จะเห็นศาลาการประเรียนหรือว่าพระพุทธรูปหรือว่าอะไรพวกนี้ไม่เห็นครับผมมันกลายเป็นสวนอะไรก็ไม่รู้คือมันมีทางตรงเข้าไปนะครับแล้วก็มีไฟทางมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยมองไป2 ข้างคือเห็นแต่ป่าแต่ผมสังเกตได้ที่ผมมองตรงไปข้างหน้าผมเห็นเหมือนกับว่ามันเป็นบ้านคนหรือเปล่าแต่ผมไม่แน่ใจแต่ที่รู้คือว่ามันเงียบมากแล้วก็วังเวงจนผมแทบจะได้ยินเสียงหายใจของตัวเองเลยผมยืนคิดอยู่เลยนะว่าทำไมผมถึงได้มาอยู่ตรงนี้หรือว่าผมหลุดเข้ามาในมิติที่อาจารย์เคยบอกว่ามันเป็นรอยเชื่อมต่อกันระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของผีแต่ว่าถ้าคนละมิติกันคืออย่างน้อยๆผมต้องเห็นคนบ้างแล้วแต่เขาอาจจะไม่เห็นผมและก็ไม่สามารถได้ยินเสียงของผมได้แต่ว่านี่มันไม่มีใครเลยคือมันมีแต่ผีล้วนๆและอาจารย์ก็ไม่สามารถจะสื่อทางจิตได้กับผมเลยเพราะทุกครั้งถ้าผมเกิดเรื่องเดือดร้อนแบบเนี้ยถ้าอาจารย์ไม่โทรมาให้คำแนะนำก็จะมีพระเวทบางบทที่ต้องใช้ในตอนนั้นเข้ามาในหัวผมแต่นี่มันไม่มีอะไรเลยตั้งแต่เย็นมาเนี่ยผมวิ่งยังกับวิ่งการกุศลมาราธอนแด่น้องผู้หนีผีมันเหนื่อยมากแล้วและในขณะที่ผมกำลังคิดถึงสาเหตุอยู่ฝนก็เริ่มลงเม็ดโปรยลงมาผมได้ยินเสียงกิ่งไม้เหมือนกับว่ามีคนอยู่ข้างบนต้นไม้พอผมเงยหน้าขึ้นไปดูเท่านั้นแหละในวินาทีนั้นศพที่ผูกคอตายก็ล่วงลงมาห้อยอยู่ตรงหน้าผมเลยและแรงกระแทกตอนที่ล่วงลงมาทำให้มีดที่ปักอยู่ตรงท้องของเธอมันหลุดออกมาแล้วมันก็ทำให้ลำไส้ตับม้ามปอดเครื่องในต่างๆที่เป็นของเธอนะครับมันทะลักออกมากองอยู่ตรงพื้นใกล้กับปลายเท้าของผมนิดเดียวเองผมถอยหลังกรูดออกมาแล้วก็หันกลับไปกะว่าจะวิ่งไปออกทางเดิมแต่พอหันกลับไปมันกลายเป็นว่ามันคือทุ่งนาโล่งๆแต่ในวิธีนั้นไม่มีอะไรต้องคิดแล้ว
แล้ววิ่งหน้าตั้งเพราะยังไม่อยากตายอย่างเดียวที่ผมทำได้คือผมวิ่งจนผมเหนื่อยจนหายใจไม่ทันแล้วผมก็เลยนั่งตรงคันนานั้นเลยขณะที่กำลังหอบแบบสุดชีวิตแล้วผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินเข้ามาคือตอนนั้นผมบอกเลยว่าผมกลัวจนตัวสั่นผมบอกจริงๆแล้วว่าผมไม่เหลือแรงที่จะวิ่งอีกแล้วแต่สิ่งที่ทำได้ตอนนั้นคือว่านั่งตัวสั่นอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเสียงเดินนั้นค่อยๆเข้ามาใกล้ๆแต่ว่าเสียงนั้นมันมาหยุดลงตรงด้านขวาของผมจากนั้นมันก็ค่อยๆนั่งยองๆลงมาและมันก็เป็นคนเดียวที่ผมจำได้นั่นคือช้องนางคนสวยคนเดิมนี่เองวันนี้เธอมาเหมือนเดิมเลยครับเธอนุ่งผ้าสิ้นสีแดงจับจีบหน้านางห่มสบายเรียบสีเดียวกับผ้าสิ้นมีทั้งสร้อยสังวาลเข็มขัดนาคบ่งบอกถึงฐานะทางบ้านเลยซึ่งผมอยากถามว่านี่มันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นในการมาหลอกคนไหมคือให้รู้ว่าผีที่หลอกเนี่ยเป็นผีมีฐานะว่างั้นเถอะแต่ว่าสภาพที่ผมเห็นในตอนนั้นผิวของเธอดำสนิทไปทั้งตัวมีแผลผุพองและก็มีหนองไหลอยู่ตลอดเวลาดวงตาสีขาวที่มีเมือกใสๆหุ้มตาเอาไว้ผมที่ตรงและยาวของเธอมันปลิวสวายตามแรงลมอ่อนๆในทุกครั้งแล้วเธอก็พูดขึ้นว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะคิดถึงแต่ผมไม่คิดถึงคือตอนนั้นผมอยากจะร้องไห้มากกว่านะเพราะว่าเธอหัวเราะเหมือนเยาะเย้ยผมแค่เสี้ยววินาทีเดียวเองจากนั้นก็มีเสียงของผู้ชายคนหนึ่งที่มันก้องกังวานพูดขึ้นว่าออกจากที่ของกูไปเดี๋ยวนี้และจากนั้นชายคนนั้นก็โผล่เข้ามาเป็นชายที่ร่างกายกำยำมีรอยสักเต็มตัวไปหมดเลยในมือทั้งสองข้างกำดาบไว้อย่างแน่นใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธดวงตาแดงกำเห็นได้อย่างชัดเจนเลยรีบเดินมาอย่างไวเลยผมก็เหมือนกันครับผมก็รีบเดินออกไปอย่างไวเหมือนกันผมได้แต่คิดในใจเลยนะครับว่าดีใจจังถึงเวลาวิ่งอีกแล้วสิเราผมก็เลยต้องรวบรวมกำลังเป็นเฮือกสุดท้ายวิ่งไปทางด้านขวามือและก็ปล่อยให้ช้องนางกับพี่เขาได้คุยกันผมวิ่งไปได้สักแป๊บหนึ่งผมเห็นดวงไฟสีแดงสีเขียวแล้วก็สีเหลืองจู่ตรงหน้าผมห่างไปประมาณสัก100 เมตรเองผมถึงกับพังงะเลยเพราะว่านั่นมันคือกระสือแน่ๆจากนั้นแสงกระสือทั้ง3ก็พุ่งตรงมาที่ผมอย่างเร็วมากด้วยความกลัวและความตกใจอะดรีนาลีนมันพุ่งพล่านทำให้ผมสามารถวิ่งหนีได้เร็วขึ้นโดยที่ผมไม่รู้ตัวแต่ว่ากระสือมันก็ลอยมาเร็วเพราะว่าไอ้ตัวสีเขียวกับตัวสีเหลืองมันลอยเข้ามาประกบข้างๆผมอยู่อย่างนั้นเลยเพียงแค่วินาทีเดียวที่มันลอยเข้ามาประกบข้างๆผมกระสือทั้ง2ก็เปลี่ยนร่างเป็นปีศาจกระสือเลยผิวหนังที่ดำสนิทและหยาบก้านแขนที่ยาวกว่าคนทั่วไปมือที่มีขนาดใหญ่มาพร้อมกับกรงเล็บสีดำขนาดใหญ่เลยใบหน้าที่มันเหี่ยวย่นมันมาพร้อมกับเขี้ยวอันแหลมคมที่มีอยู่เต็มปากแล้วก็พุ่งตรงเข้ามาหาผมในเสี้ยววินาทีนั้นเลยผมก็เลยจุดวิ่งเลยทันทีแล้วก็ปล่อยให้อสูรกระสือทั้งสองมันพุ่งชนกันอันนั้นถือว่าเป็นความคิดที่ฉลาดแล้วใช่ไหมครับไม่มันเป็นความคิดที่โง่ความโง่มันมาพร้อมกับความเหนื่อยเสมอคือผมไม่ได้คิดเลยว่ามันมี3ตัวและไอ้ตัวสีแดงตัวสุดท้ายก็กลายร่างเป็นอสูรกระสือใช้ท่อนแขนที่ยาวกว่าคนทั่วไปเข้าล็อกคอผมเลยคือมันเข้ามาล็อกคอผมจากทางด้านหลังเลยครับและแล้วนางเอกก็มาช่วยผมจนได้และเธอคนนั้นก็คือช้องนางนั่นเองครับผมเธอตะโกนเสียงลั่นเลยหยุดปัดเดี๋ยวนี้ข้ามิให้เจ้าทำร้ายชายผู้นั้นอสูรทั้ง3ตกใจแล้วก็หันมามองที่ช้องนางพอเห็นว่าเป็นเธออสูรทั้ง3ตัวก็หัวเราะพร้อมๆกันเลยจากนั้นอสูรกระสือสีเขียวกับสีเหลืองก็แปลงร่างเป็นดวงไฟแล้วก็พุ่งตรงคือมันพุ่งตรงเข้าไปชนที่ลำตัวของช้องนางอย่างจังผีช้องนางกระเด็นไปไกลน่าจะประมาณสัก 4-5 เมตรนั่นแหละครับผมแต่นั่นมันยังทำให้ผมตกใจไม่พอเพราะผมเห็นชายร่างกายกำยำมีรอยสักเต็มตัวไปหมดและเขามาด้วยดาบ2 มือคู่ใจที่กำเอาไว้อย่างแน่นเลยเขามองไปที่ช้องนางแล้วก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ก้องกังวานว่าไอ้ชิบหายตัวไหนมันกล้าทำลายดวงใจของกูจะบั่นคอมันเสียให้สิ้นจากนั้นชายร่างกายกำยำที่มีรอยสักเต็มตัวนั้นก็พุ่งเข้าหาอสูรกระสือทั้ง2ตัวโดยใช้ดาบคู่ใจ2 มือนั่นนะครับผมกระหน่ำฟันที่อสูรกระสือทั้ง2อย่างยับ
เยินและพอไอ้อสูรกระสือตัวสีแดงไอ้ตัวที่มันล็อกคอผมอยู่นะครับมันเห็นว่าลูกน้องทั้งสองมันโดนฟันแหลกเป็นชิ้นๆกลายเป็นกระสือบะช่อเนื้อสับไปแล้วมันก็เลยคิดจะหนีแต่พอมันหันมาอีกด้านหนึ่งและกำลังจะออกตัวล้อฟรีเสียงเพลงไทยเดิมก็มาแล้วก็เริ่มต้นด้วยเสียงปี่ที่โหยหวนและก็ตามด้วยเสียงระนาดเอกที่บาดจิตบาดใจซะเหลือเกินจากนั้นก็มีนางรำจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้คือทั้งหมดอยู่ในชุดนางรำเต็มยศดูสวยงามมากซึ่งผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าเธอมาทำไมเพราะสภาพที่เธอมานั้นทั้งหมดมีผิวขาวมากคือขาวจนซีดและมีสภาพผอมแทบจะเหมือนหนังหุ้มกระดูกมีตาดำเล็กๆเหมือนเดิมแต่มาด้วยรอยยิ้มที่มีเขี้ยวแหลมอยู่เต็มปากเลยพร้อมกับกรงเล็บสีดำสนิทการไล่ลำของเธอมันช่างอ่อนช้อยสวยงามมากมันทำให้อสูรกระสือสีแดงตัวนั้นมันเขลิมเคลิ้มไปเลยถามจริงนี่มันตอนอะไรเนี่ยผีนางรำก็มาช้องนางก็มาสันเจ้าข้างทางก็มาโอ้ยนี่มันมากันครบทุก EP หรือเปล่าเนี่ยจากนั้นผีนางรำตัวหนึ่งก็เดินแยกออกมาจากกลุ่มนางรำที่กำลังไล่รำอยู่แล้วก็เดินเข้ามาใกล้ๆอสูรกระสือตัวนั้นไอ้ตัวที่มันจับผมไว้นั่นแหละครับแล้วเธอก็ใช้มือขวาตบหน้าอสูรอย่างแรงเลยจนอสูรตัวนั้นนะครับผมหน้าหงายไปเลยด้วยแรงตบและผมก็ใช้จังหวะนั้นนะครับสะบัดตัวหลุดออกจากแขนที่ล็อกคอผมเอาไว้แต่ในจังหวะนั้นด้วยท่อนแขนที่ของอสูรกระสือมันยาวกว่าปกติมันมีทั้งมือและก็กรงเล็บที่ใหญ่มันสะบัดเหมือนกับว่ามันคว้ามาที่ผมแล้วผมก็โดนปลายกรงเล็บของอสูรกระสือนั้นตะปบเข้าที่สะโพกเลยครับผมเป็นแผลยาวและก็ลึกอยู่เหมือนกันนะจากนั้นผมก็ล้มลงไปกองกับพื้นแต่ว่ายังพอที่จะมีสติอยู่นะครับผมก็เลยพยายามที่จะลุกขึ้นผมบอกเลยว่ามันทั้งเจ็บทั้งปวดแสบร้อนไปหมดเลยมีอาการแบบว่ามันปวดร้าวไปทั้งตัวเลยพอผมลุกขึ้นได้ก่อนที่ผมจะไปผมหันหลังไปดูเห็นผีนางรำทั้งหลายแหละช้องนางแล้วก็ชายที่มีรอยสักเต็มตัวกำลังลุมกระทืบปีศาจอสูรกระสือตัวนั้นอยู่และผมก็ยังสังเกตว่ามีใครบางคนที่ไม่เข้าพวกคือว่าผมเห็นเป็นผีฝรั่งเป็นหญิงนะแต่ผมว่ามันเหมือนกับว่าเธอเป็นนางฟ้ามากกว่าเพราะว่าตัวเธอเรืองแสงได้และก็เหมือนว่าจะมีปีกด้วยแต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วครับเพราะว่าเห็นพวกเธอกำลังลุมสหบาทาไอ้ปีศาจตัวนั้นอยู่ผมก็เลยคิดว่าผมรีบไปดีกว่าผมก็พยายามเดินกระเดกไปนะครับผมด้วยความทรมานและเจ็บปวดมากจากนั้นผมก็เห็นแสงไฟส่องสว่างลอดออกมาจากบ้านหลังหนึ่งซึ่งมันอยู่ริมน้ำผมกัดฟันแล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆผมก็เห็นว่ามันเป็นโกดังที่ทำจากไม้2ชั้นนะครับผมเป็นไม้ทั้งหลังเลยและผมก็คิดได้ว่าผมไม่ควรเดินเข้าไปนะเพราะว่าจากประสบการณ์ทำให้ผมเรียนรู้อะไรบางอย่างเพราะมันเป็นภาพที่มันคุ้นตาอีกแล้วถ้าผมเข้าไปต้องเจอกับผีจีนทั้ง3ผมต้องเจอแน่ๆเพราะว่าจากประสบการณ์มันบอกอย่างนั้นผมก็เลยต้องกัดฟันแล้วก็พยายามเดินผ่านไปแต่แล้วเลือดมันก็ออกมาจนผมแบบเดินไม่ไหวแล้วผมกล้าพูดเลยว่าผมร้องไห้ไปแล้วก็ค่อยๆเดินไปแบบใกล้จะหมดแรงเพราะว่าเลือดมันออกมาเยอะมากมันไหลลงไปถึงในรองเท้าผมนะคือมันลื่นเลือดมันจะมีอาการลื่นแล้วผมก็เริ่มหนาวแบบว่ากำลังจะหมดสติแล้วผมก็ล้มลงไปนอนกองอยู่กับพื้นยอมรับความพ่ายแพ้ในโชคชะตาอยู่ตรงนั้นภาพในความคิดของผมตอนนั้นก็คือว่าห่วงพ่อกับแม่แล้วก็อาจารย์กับแม่ซึ่งในตอนนั้นผมคิดเลยว่าตัวเองต้องไม่รอดแล้วแน่ๆแต่แล้วก็คิดได้ว่าแล้วบริษัทล่ะจะอยู่กันยังไงถ้าไม่มีผมศิษย์พี่ทั้งสองก็เปรียบเสมือนพี่ชายและก็พี่สาวที่ดีกับผมมากๆเลยตัวผมเป็นลูกคนเดียวไม่มีพี่น้องเพราะเวลามีใครทำดีกับผมด้วยความจริงใจผมก็จะคิดกับเขาคนนั้นเหมือนกับว่าเป็นพ่อไม่ก็เป็นพี่แท้ๆของผมเลยและในตอนนั้นผมก็เจ็บแผลมากเลยที่มันโดนกรงเล็บอสูรแบบแผลมันเริ่มเน่าก่อนที่ผมจะหมดสติแล้วก็ลาจากโลกนี้ไปผมเห็นอะไรบางอย่างมันลางๆนะมันโผล่ขึ้นมาจากน้ำเป็นหญิงผมยาวมากผิวขาวซีดเลยแล้วก็เหี่ยวย่นเหมือนกับคนแก่ดวงตาใหญ่รอบๆดวงตามีรอยช้ำเป็นวงสีแดงๆหญิงคนนั้นใช้มือทั้ง2ข้างที่มีกรงเล็บที่แหลมและก็ยาวมากเลยมาจับที่แขนทั้ง2ข้างของผมแล้วก็ลากผมไปอย่างง่ายดายเลยจากนั้นก็ตรงมาที่ริมตลิ่ง
และเธอก็พูดว่าไปอยู่ด้วยกันนะพอพูดจบเธอก็ผลักผมลงน้ำเลยแล้วเธอก็กระโดดตามมาในวินาทีเดียวกันเลยผมจมลงไปใต้น้ำแล้วก็ทำใจว่าผมคงต้องตายจริงๆแล้วนะแต่ว่าการที่คนจะตายมันก็ไม่ใช่ตายง่ายๆนะครับคือว่าตอนที่ผมลงไปในน้ำผมยังกลั้นหายใจอยู่แต่เพราะว่าผมหมดแรงกลั้นแล้วผมปล่อยลมหายใจออกมาเพื่อจะเตรียมตัวตายมันกลายเป็นว่าผมสำลักน้ำอย่างรุนแรงแล้วก็ดิ้นทุรนทุรายเหมือนจะขาดอากาศหายใจเลยจากนั้นก็เหมือนกับว่าผมหล่นลงไปกระแทกกับของแข็งอะไรบางอย่างจากนั้นผมก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาผมเห็นหน้าอาจารย์แล้วก็แม่แล้วก็หลานๆของอาจารย์ทั้ง2คนเลยและที่ตามมาก็คือศิษย์พี่ทั้ง2ก็มาด้วยตอนนั้นผมโคตรดีใจผมร้องไห้เลยผมไม่อายที่จะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคืออาจารย์กอดผมหรือผมกอดอาจารย์ผมก็ไม่รู้ล่ะแต่มันดีใจอย่างบอกไม่ถูกเลยและผมก็พูดขึ้นว่าผมรู้ว่าอาจารย์ไม่ทิ้งผมแน่ขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยจากนั้นอาจารย์ก็ประคองตัวผมขึ้นนั่งบนเตียงก่อนที่จะพูดกับผมว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นคนช่วยคือว่าทั้งหมดเนี่ยฝันไปเองคือเดี๋ยวก่อนนะครับคือทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยผมฝันเหรอมันไม่ใช่ความจริงเหรอแล้วผมมานอนที่บ้านอาจารย์ได้ไงคือว่าหลังจากที่ผมกินข้าวกับอาจารย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์ก็ให้ผมชงน้ำชาน้ำชานั้นนะครับมันไม่ใช่ชาอูหลงมันเป็นชาคาโมไมล์และอาจารย์ก็บอกให้ผมรอสัก20 นาทีพอชาคาโมไมล์ทำงานเต็มที่ผมก็หลับลึกเลยครับและมันประกอบกับว่าผมทำงานดึกติดกันมาเป็น 2-3 อาทิตย์แล้วมันก็เลยทำให้ผมหลับลึกซะยิ่งกว่าลึกอีกครับก้อยและคนที่บริษัทโทรมาแม่รับสายและก็บอกไปว่าผมป่วยจากนั้นก็ปิดเครื่องคุณรู้ไหมครับว่าผมหลับไปนานขนาดไหนคือตอนที่ผมตื่นมานั่นมันบ่าย 3แต่มันเป็นบ่าย 3ของวันถัดไปนี่ผมหลับข้ามวันข้ามคืนกันเลยนะเนี่ยซึ่งในระหว่างที่ผมหลับกันอยู่เนี่ยอาจารย์และศิษย์พี่ทั้ง2ก็ทำแบบว่าพิธีปัดเป่าสะเดาะเคราะห์อะไรประมาณพวกนี้ครับให้ด้วยการสวดมนต์และในตอนเช้าก็ไปทำบุญกันมาด้วยแล้วอย่างนี้ผมจะไม่รักพวกท่านได้อย่างไรออคัสสตอรี่ EP ที่70ชะตาขาดอย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียวหลังจากที่ผมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับพอผมลงมาด้านล่างผมเห็นพี่นัทนั่งคุยอยู่กับอาจารย์และผมก็ได้ยินเสียงพี่นัทพูดว่าอาจารย์ครับผมขอเปลี่ยนคาถาที่อาจารย์ให้มาได้ไหมครับคือว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่ศรัทธามันไม่เชื่อถือนะครับแต่ว่าพอผมเอาไปท่องให้ใครฟังแล้วเขาขำกันหมดเลยไม่มีใครเชื่อว่ามันคือคาถาครับแต่ที่ผมโกรธคือพวกนั้นว่าอาจารย์ว่าเป็นหมอผีหลอกลวงอะไรพวกนั้นนะครับผมรับไม่ได้อาจารย์ก็ถามกลับไปว่าแล้วได้สวดมนต์ในหนังสือที่ให้ไปบ้างหรือเปล่าพี่นัทก็สารภาพว่าสวดมั่งไม่สวดมั่งครับอาจารย์ก็เลยบอกว่าพวกคุณก็เหมือนกับพวกเขาที่จะจ้องมองแต่ในอภินิหารโดยขาดสติถึงแม้ว่าคาถาที่ให้ไปมันจะใช้ไม่ได้แต่ว่าในหนังสือสวดมนต์มีบทสวดมนต์หรือบทพระเวทเป็นร้อยๆเลยแต่ว่าคุณไม่สนใจที่จะท่องก็เหมือนคนทั่วๆไปที่ศรัทธาเชื่อถือสิ่งงมงายโดยที่ไม่ได้ใช้จิตพิจารณาให้ดีว่ามันใช่หรือเปล่าในสิ่งที่ศรัทธาเพราะการอยากได้อยากมีความโลภมันเข้าครอบงำปิดตาปิดความคิดถ้าอย่างนั้นอาจารย์จะทำให้สว่างด้วยคำถามหนึ่งอาชีพอะไรน่าอายที่สุดพี่นัทคิดอยู่3 วิแล้วก็ตอบมาว่าหญิงขายบริการครับอาจารย์บอกว่าไม่ใช่ที่ถูกต้องก็คืออาชีพปะยางพี่นัทquestion markเต็มหัวเลยครับแล้วก็ถามขึ้นมาว่าทำไมนะครับอาจารย์และอาจารย์หันกลับไปตอบว่าก็มันโดนล้อทุกวันมันจะไม่อายเหรอออคัสสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ